นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพวกการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวนะครับ Never Let Me Go EP 12นะครับหรือเป็นตอนจบของซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่มันกระเถิดขึ้นกำลังเข้มข้นเลยนะครับผมแล้วดูซิว่าเขาต้องสู้กับคุณอาเขาจะสู้ได้หรือเปล่านะครับผมจะเอาชนะได้ไหมและเรื่องมันจะเป็นยังไงต่อไปและหนึ่งเดียวจะสามารถที่จะกู้ธุรกิจคืนไปได้ไหมแม่เขาฟื้นขึ้นมาแล้วเนาะเขาจะจัดการยังไงต่อไปเพราะตอนนี้เนี่ยเรื่องกำลังอีลุงตุงนังคิดว่าเดี๋ยวตอนจบคงจะได้เคลียร์กันในทุกๆประเด็นนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแล้วความรักของทั้งคู่จะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่ระหว่างหนึ่งเดียวแล้วก็น้องปาล์มนะครับผมวันนี้ก็ก่อนอื่นขอขอบคุณก่อนนะครับทาง JMTV ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวครับ Never Let Me Go EP ที่12ครับ The Final EP ไปเลยผมรู้สึกว่าที่ผ่านมามันเจออะไรมาเยอะแยะมากมายจนความสู้ทุกเรื่องแล้วอะตอนเนี้ยมึงไม่อยู่กับกูแล้วไงแม่แม่คิดถึงลูกมากถ้าคุณหญิงอยากอยู่กับผมอะผมก็จะอยู่กับคุณหญิงครับยังโมโหเรื่องความเบียวของเรื่องอยู่ดีว่าแบบว่าคนที่บริการนี่ป่วยแตกมากจ้างมาทำไมก่อนไม่ได้ช่วยอะไรเลยยกอำนาจในการบริหารโรงแรมทั้งหมดให้กับผมปั๊มชัปป้ามึงจะทำอะไรคนหนึ่งวะทำไรกูจะมาหายหนึ่งเนี่ยกูโทรไปหามันกูโทรไม่ติดมึงอย่าทำเป็นไม่รู้เรื่องได้ไหมมึงกับพ่อมึงลูกมึงก็จะไม่บอกกูมานะเว้ยร่วมมือเหี้ยอะไรวะมึงฟังกูก่อนนะเว้ยกูไม่รู้เรื่องเนี้ยกูรู้ว่าพ่อกูเหี้ยเว้ยแล้วกูพยายามจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องอยู่ที่กูจะมาหายหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าพ่อกูอยู่เบื้องหลังทั้งหมดแล้วตอนนี้พ่อมึงกำลังจะฆ่าคนหนึ่งด้วยนะเว้ยแต่กูไม่รู้เรื่องไงมึงจะให้กูช่วยมึงบอกกูได้เลยนะเว้ยกูจะไม่ยอมให้หนึ่งเป็นไรเด็ดขาดแล้วถ้ามีใครที่ต้องหยุดพ่อกู
คนนั้นก็ต้องเป็นกู หน้าปาเป็นหงอกมากจะเชื่อดีไหมเนี่ย forever ตลอดไป เพ้งเปิลไม่งั้นกูยิงทิ้งแน่ คุณหนึ่งปาล์ม ง่ายเหลือเกิน ง่ายเหลือเกิน มึงนี่ก็แม่งติดกับดักง่ายดีนะ ง่ายเหลือเกิน แค่เห็นเจ้านายสุดที่รักตกอยู่ในอันตราย แม่งก็รีบมาช่วยโดยไม่คิดถึงชีวิตตัวเองเลย เชี่ย กูจะหาลูกน้องที่รักกูขนาดนี้ได้ที่ไหนวะ ไอสันปล่อยคนหนึ่งนะเว้ยมึงจะทำอะไรกูก็ได้อะแต่มึงต้องปล่อยคนหนึ่งนะทำเที่ยอะไรก็ได้ไอ้เหี้ยหยุดนะหยุดนะเฮ้ยไม่ผลด้วยคนหนึ่งเดียวมันขึ้นแล้วแค่กูตบหน้าบริการคนนิดเดียวนี่กูเริ่มสงสัยแล้วนะว่ามึงสองคนทำงานกันยังไงถึงได้รักแล้วก็ผูกพันกันขนาดนี้หยุดอาทิตย์หยุดกูเลือกถูกคนใช่ไหมเฮียกูแม่งคิดไว้แล้วไอ้เฮียเนี่ยคือจุดอ่อนของมึงยังไงมึงรักมันใช่ไหมถ้ามึงไม่อยากให้กูทรมานมึงก็รู้ว่าต้องทำไง เซ็ง มึงแค่เซ็นยกหุ้นแล้วก็ทุกอย่างมึงให้กับกู ไม่ได้นะครับคุณหนึ่งปล่อยให้ผมตายก็ได้4%ในคนที่แย่อย่างมันนะครับ คุณหนึ่งนึกถึงพ่อแม่คุณหนึ่งนึกถึงแม่แหม่มก็ได้นึกถึงพ่อผมที่ต้องยอม พูดมากชิบหาย กูกำลังคุยเรื่องสำคัญกับหลานกูอยู่ไม่อยากเสือก พี่หนันนี่ก็ เอา เล่น เยอะ แบ เลย บเดี๋ยวก็เลวเดี๋ยวก็ดีได้ไม่รู้เรื่องจริง กูก็จะยิงมันแม่งไปเรื่อยๆจนมันทรมานตายต่อแม่งไปเลยดีไหม อากิตผมยอมแล้ว ผมใช้ก็ได้อากิตแกมาเดี๋ยวผมใช้ได้เลยป้าคุณหนึ่งครับป้าค่อย แต่จริงๆทางกฎหมายนะ ค่อย แจ้งตำรวจบอกก็ได้เลยเนี่ยว่าถูกแบบว่าช่อชน คุณ1%ได้มาทำไมครับ บังคับให้ ๆ เซ็น เสีย เลย คนละของ เนี่ย กูไม่ได้อีกแล้ว มึงอยู่กับกูนะปาล์มนะ มันไม่ได้เป็นการเซ็นโดยสมัครใจ ปาล์มเอ้ยมึงบอกรัก มันก็เป็นโมฆะทางกฎหมายอยู่แล้วอะ ถึงตอนที่พวกมึงสองคนต้องกลายเป็นคนหายสาบสูญนะ แต่ว่าต้องตาย คุ อ ณ ย่าง หนึ่ เดียวงเดียว พ่อตายแม่ตายคุณหนึ่งเดียวก็เลยทนไม่ได้หนีตามลูกชายคนใช้ไปแล้วก็หาไม่เจออีกเลยดีไหมมึงจะยิงมึงก็ยิงเลย ถ้ากูจะตายอ่ะกูตายด้วยกัน มึงต้องการอย่างนั้นใช่ไหมได้มึงมันติดดีกูจัดให้ ลูกชายเหรอ แต่ชอปเปอร์ ลูกน้องถึงไม่กล้ายิงไงเพราะเป็นลูกชาย เฮ้ยมึงเอาปืนจ่อลูกกูทำไมมึงเอาปืนลงสิวะ
นี่พ่อจะปล่อยไอ้ปาล์มกับไอ้หนึ่งไปได้ยัง ไอ้ลูกโง่นี่มันห่วงไอ้หนึ่งเดียวมากกว่าห่วงกูอีกเหรอนี่กูทำเพื่อมึงนะ นี่พ่อเลยบอกว่าทำเพื่อผมทันทีได้ไหมสิ่งที่พ่อทำอยู่เพื่อตัวเองเว้ยพ่อเคยถามว่าผมต้องการอะไรผมต้องการเฮียอะไรงั้นเลยพ่อไปฆ่าพ่อแม่มันเนี่ยเพื่อธุรกิจเฮียเนี่ยพ่อคิดว่าผมมีความสุขอะคิดว่าครอบครัวเรามีความสุขอะแล้วถ้าผมไม่หยุดพ่อเนี่ยผมก็จะเฮี้ยเหมือนพ่อ ผมจะไปบอกตำรวจว่าพ่ออยู่เบื้องหลังทั้งหมด มึงเนี่ยมึงไม่ได้เหี้ยอะไรจากกูมาเลยช็อปเปอร์มึงอยากเป็นคนดีมากใช่ไหมได้กูจะทำให้มึงเห็นเองว่าคนดีแม่งมีจุดจบยังไงโอ้ย ปาล์มอยู่กับกูนะปาล์มหยุดมีเจ้าหน้าที่ตำรวจช็อปเปอร์เฮ้ยมึงใจเย็นก่อนมึงกูมาช่วยแล้วมึงใจเย็นก่อนปาล์มใจเย็นนะสู้ๆนะปาล์มมึงต้องสู้นะมึงต้องสู้เมื่อไหร่นะมึงกูมาแล้วนี่มันดีที่สุดแล้วปาล์มกูปาล์มพ่อปาไปไหนเนี่ยพ่อปาไปไหนก่อน อยู่กูก่อนอย่าเพิ่งไปอยู่กูก่อนอย่าเพิ่งไปปาล์มไม่เป็นไรนะปาล์มถึงมือหมอแล้วปาล์มอดทนนิดนึงนะปาล์มฟังก่อนนะปาล์มไม่เป็นไรนะปาล์มไม่เป็นไรนะปาล์ม ยักษ์ทำใครหรอกข้างนอกนะคะ ปาล์ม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  หนึ่ง ปาล์ม ไอ้ปาล์มก็ไม่เป็นอะไรเว้ยเชื่อกูดิมานั่งนี่ก่อน หนึ่งขอโทษจริงนะเว้ยที่พ่อกูทำให้ปาล์มเป็นแบบนั้นนะ มึงไม่ผิดเว้ยกูรู้มึงพยายามจะหยุดพ่อมึงแล้ว แต่ไม่งเป็นเพราะพ่อกูไงทำให้คนรักมึงต้องเป็นแบบนั้นนะเพราะกูขี้ขลาดอะกูไม่กล้าหยุดเลยเขาเลย กูควรหยุดเขาไปได้ตั้งนานแล้วเว้ยขอโทษจริงๆอะกูควรหยุดเขาได้ตั้งนานแล้วอะมึงจะทำเหี้ยอะไรกูได้มึงต่อยกูเลยมึงจะยิงกูก็ได้กูขอโทษจริงๆเว้ย มึง กูขอโทษจริง กูไม่ได้โกรธมึงเว้ยมึงไม่ผิดเว้ยการที่มึงจะเอาพ่อมึงเข้าคุกอะไม่ใช่เรื่องง่ายนะเว้ยมึงควรภูมิใจในตัวเองนะถึงมึงจะเป็นลูกอังกฤษอะแต่มึงไม่เบื่อเขาเลยเว้ยกูรู้มึงไม่เคยคิดร้ายกับกูเลยสำหรับกูอะมึงก็ยังเป็นลูกพี่ลูกน้องคนเก่งคนเดิมนะ เพลิร์นนี่เก่งมากเพลิร์นนี่ powerful มากอะเข้ากับพี่นัทเข้ากับภูวินคือแบบการแสดงเขาดึงพลังมาได้ทั้งทุกอย่างเลยอะคือแบบสุดมาก คือการแสดงเขาชูขึ้นมาแบบ
สุดอะ ขอบคุณมึงมากนะ ที่เรียกตำรวจมา ไม่เป็นไร แค่มึงไก่ปาล์มปลอดภัยอ่ะกูก็พอใจแล้ว คือเหมือนภูวินก็เล่นดีแล้วนะ แต่เหมือนกับแบบเพิร์ดเขาส่งพลังแบบบูสต์ขึ้นไปอีกอะ เขาหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ กูไม่อยากสูญเสียคนรักไปอีกแล้วอะ ไอ้ปาล์มต้องไม่เป็นอะไรดิ คือเพิร์ดมีความสามารถพิเศษบางอย่างในการที่จะดึงพลังของคนที่เล่นด้วยกันขึ้นมาได้อีกอะเหมือนบูสต์ให้มันเข้มขึ้นไปอีกอะ เป็นไงบ้าง ดีขึ้นยัง ถ้าไอ้ปาล์มเป็นอะไรไป กูคงให้อภัยตัวเองไม่ได้ว่ะ เฮ้ย อย่าคิดแบบนั้นดิ ไอ้หนึ่งก็บอกแล้วนี่ว่ามึงไม่ผิดอ่ะ ใช่ เมื่อก่อนกูอาจจะเคยโกรธมึง ที่มึงไม่หยุดพ่อมึง แต่ตอนนี้กูเข้าใจแล้วนะ ว่ามันยากแค่ไหน กับการที่ต้องเลือกทำในระหว่างสิ่งที่ถูกต้อง กับเลือกคนที่เรารัก คนที่เราผูกพัน มันยากมากจริงๆเอาตรงๆนะเว้ย ต่อให้กูเป็นมึงอ่ะ กูยังไม่รู้เลยว่า กูจะกล้าแบบมึงหรือเปล่ากูภูมิใจในตัวมึงนะเนี่ย ขอบคุณมากนะเว้ย ที่มาช่วยพวกกูอะพอกูรู้เรื่องไอ้ปาล์มอะกูก็ส่งข้อความหามันคนแรกเลย กูจะไปหาไอ้หนึ่ง กูจะบอกความจริงกับมันทั้งหมด ขอบคุณนะที่เตือนสติกูอะอย่าเพิ่งหมดหวังในตัวกูนะ รักแหละ ตอนแรกกูคิดว่ามึงจะไม่มาแล้ว กูจะไม่มาได้ไงล่ะ กูเองก็มีส่วนผิดกับไอ้หนึ่งเหมือนกันนะแต่นี่ก็เป็นโอกาสดีไง ที่กูจะได้ถ่ายโทษมัน แล้วอีกอย่างอ่ะ กูตั้งใจมาหามึงนะ กูอยากมาอยู่ข้างมึง กูอยากให้มึงรู้อะว่าสิ่งที่มึงทำมันถูกต้อง และมันดีแล้ว ไม่ว่าจะเป็นยังไงอะกูจะอยู่ข้างมึงเสมอนะ นี่มึงไม่ได้ผิดหวังในตัวกูเลยใช่ปะกับสิ่งที่กูรู้สึกกับมึง มึงโอเคใช่ไหมวะ กูโอเคสิ แล้วมึงจำเอาไว้นะ ไม่ว่ามึงจะรู้สึกยังไง กูก็รู้สึกเหมือนกัน Baby, you can turn the rain into gold. So this is what it means to fall in love. I like it.ปาล์ม คุณหนึ่ง เป็นไงบ้าง ผมหิวน้ำอะครับ
ค่อยๆนะ นี่ผมสลบไปกี่วันครับ ตั้งแต่ออกมาจากห้องผ่าตัดก็2 วันละ ผมเป็นหนักขนาดนั้นเลยเหรอครับ ไม่ได้หนักขนาดนั้นหรอก แต่ว่าหมอก็บอกว่ามึงต้องพักเยอะหน่อยอ่ะ มึงควรจะอยู่นี่สักพักอ่ะ แล้วนี่คุณเห็นเฝ้าผมตลอดเลยเหรอครับ แน่นอนสิรักขนาดนี้ กูนอนเนี่ยแหละ กูอยากให้มึงเห็นกูเป็นคนแรกไง แล้วที่ผมหลับไปเนี่ย เกิดอะไรขึ้นบ้างครับผมจำอะไรไม่ได้เลยอะจำได้แค่ว่าอยู่ดีๆภาพก็มืดไปอะ มึงรับกระสุนแทนกูอ่ะ แล้วคุณสุภกิจล่ะครับ อากิจตัวตำรวจจับแล้ว แล้วชอปเปอร์มันก็ช่วยเป็นพยานเอาผิดพ่อมัน เขาก็เลยกลับไปคาดคั้นมือปืนคนก่อน จนเขาสารภาพว่าพ่อมึงไม่ได้เป็นคนทำ ต่อจากนี้ก็คงไม่มีใครมาทำร้ายคุณหนึ่งแล้วนะครับ อืม คุณหนึ่งครับขาผมเป็นไรอะทำไมผมถึงขยับขาข้างขวาไม่ได้อะ อย่าบอกนะว่าโดนเส้นประสาท หมอเขาบอกว่า มึงอาจจะใช้ขาข้างนี้ไม่ได้ชั่วคราวนะ คงต้องกายภาพเยอะหน่อยอะแต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวอีกสักพักอะมันก็กลับมาเหมือนเดิม เพราะว่า ปืนมันโดนเส้นประสาท เวลาเส้นประสาทมันมีปัญหา มันต้องใช้เวลารื้ ก่อนหน้าเนี้ย ฟื้นคืนเยอะ มึงดูแลกูมาตลอด แต่ตอนนี้มันถึงเวลาของกูแล้วนะ กูไม่มีทางที่มึงเป็นแน่นอน ค่อยๆเดินนะ อย่าหลงน้ำหนัก หมอให้เดินช้า คุณหนึ่งไม่ต้องช่วยครับ ผมลุกเองได้ ๆไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวมึงล้มอีก ผมบอกไม่ต้องช่วยครับคุณหนึ่งผมลุกเองได้ มึงอย่าดื้อได้ไหมให้คนอื่นช่วยไม่ตายหรอก แล้วถ้าผมกลับมาเดินไม่ได้เหมือนเดิมแล้วล่ะครับ มึงอย่าหมดหวังสิ มึงต้องมีกำลังใจ ถึงมึงเดินไม่ได้อ่ะ มึงยังมีกูคอยพยุงอยู่นะ ตาม ปั๊มเป็นไงบ้างวะ ดีกันละ ไอหนึ่งบอกมาว่า มึงโคตรไฟท์เลยนะ แล้วตอนนี้อาการมึงก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วใช่ปะกูว่านะ ถ้ามึงกายภาพบำบัดอีกแป๊บนึงอ่ะ ก็น่าจะกลับไปเล่นบาสได้เหมือนเดิมแล้ว คือ กูอยากมาขอโทษอะเรื่องที่พ่อกูทำให้มึงต้องเป็นแบบนี้ มึงไม่ได้เป็นคนยิงอ่ะ ไม่ต้องขอโทษหรอก ยังไงกูขอรับผิดชอบนะเว้ย
กูขอจ่ายค่าพยาบาลจนกว่ามึงจะหายอะ ไม่ต้องอ่ะ แต่กูหามาจ่ายเองได้ กูไม่ได้อยากเป็นโปรเจกต์การกุศลของใครอ่ะ มึงไม่ต้องสงสารกูหรอก เดี๋ยวคุณหนึ่งจ่ายให้อืมคุณพ่อ มึงอย่าคิดแบบนี้สิวะ ที่กูทำไปอ่ะ กูไม่ได้ทำเพราะสงสารนะเว้ย แต่สิ่งที่พ่อกูทำไว้กับมึงกับไอ้หนึ่งอ่ะ ยังไงกูก็ต้องรับผิดชอบ ถึงแม้เขาจะเข้าคุกไปแล้วอ่ะ มันเป็นสิ่งเดียวที่กูสามารถทำได้อ่ะ กูขอได้ไหมวะ พ่อกูทำเรื่องชั่วๆไปเยอะ ขอให้กูทำในสิ่งดีๆบ้างได้ปะ แล้วแต่มึงแล้วกัน มึงก็อย่าลืมดูแลตัวเองนะหนึ่ง มึงต้องกินเยอะๆนะเว้ย ยังไงกูว่ามึงต้องใช้แรงไก่ปาล์มเยอะ ใช้แรงอะไรวะ นี่กูหมายถึงว่าไอ้ปาล์มเนี่ย มันดื้อขนาดเนี้ย ไอ้หนึ่งก็ต้องใช้แรงแล้วก็กำลังในการสร้างกำลังใจให้มันเนี่ยนี่มึงคิดอะไรเนี่ย เปล่าแล้วทำไมมันถึงไม่พูดมันเร็วกว่านี้ล่ะครับ กูก็กำลังจะพูดนี่ไง มึงไม่ต้องห่วง กูดูแลได้ ขอบใจมากนะ แล้วมึงสองคนน่ะ เอาไงต่อ กูก็ว่าจะไปเรียนต่อที่อังกฤษอ่ะ กูอยากไปเรียนดนตรีที่นั่น กูก็กะจะไปด้วยนะ อันนี้กูกำลังดูโรงเรียนอยู่ กะจะไปเรียนเกี่ยวกับการเงินเนี่ย นี่ไปด้วยกันเหรอ อืม มึงก็ถามเองแล้วกันว่ามันจะไปกับกูหรือเปล่า นี่ก็มึงเป็นคนชวนกูไม่ใช่เหรอครับ ใช่ แต่กูแค่ชวนเล่นๆไง ก็ไม่คิดว่ามึงจะไปจริง ไปดีกว่า ไปก็ไปครับ งั้นเดี๋ยวพวกกูไปก่อนนะ มึงก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วย อืม เจอกันนะ เจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาเกินหน้าเกินตามาก เกินหน้าเกินตามาก ห้ามเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผมจะไปเข้าห้องน้ำแล้วทำไมไม่เรียกกูหรือพยาบาล มาขึ้นมา ไม่เป็นไรครับคุณหนึ่ง ผมไปเองได้ แต่มึงยังเดินไม่สะดวกนะ มาค่อยๆ คุณหนึ่งครับ ผมบอกคุณหนึ่งแล้วนะครับว่าผมไปเองได้ มาขึ้นมา คุณหนึ่งไม่มีงานทำหรอครับ ถึงมาเสียเวลาผมแบบเนี้ย รู้สึกด้อยค่า มึงพูดอย่างนี้ได้ไง แล้วก็ดูถูกความเป็นใจของคนอื่น มึงรู้ไหมว่ากูเสียใจอ่ะ มึงอาจจะคิดว่ามึงปกป้อง มึงเสียสละ ว่ามึงทำเหมือนกับความรักที่กูมีให้มึงอ่ะ มันไม่มีค่าอะไรเลย เวลามึงดูแลกู อืม มึงมีความสุข อืม แล้วมึงไม่คิดเหรอ ว่าเวลากูทำให้มึงบ้างอ่ะ กูก็มีความสุขเหมือนกัน ก็ผมไม่ได้อยากเป็นภาระคนหนึ่งไง ก็มึงไม่ใช่ภาระ มึงคือคนรักของกู และคนรักกันเขาก็ต้องช่วยกัน ไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์ มึงอย่าเป็นฮีโร่อยู่คนเดียว เราต้องเป็นฮีโร่ของกันและกันนะ ถูกต้อง ขึ้นมาหนึ่งสอง เวลามีแฟนที่จะนั่งหงุดหงิดกูขอนอนด้วยได้ไหมอ่ะ กูนอนคนเดียวมาหลายคืนแล้ว นอนไม่หลับอ่ะ กูอยากกอดมึงอ่ะ น้ำมันเห็นน้ำมันตีเลยนะ เดี๋ยวเตียงหัก ถ้ามึงไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วอะ
ดี๋ยวเราย้ายกลับไปอยู่บ้านก็ได้นะ เดี๋ยวพอแม่ออกจากโรงพยาบาลได้คุณจะได้ดูแลทั้งสองคนพร้อมๆกันแล้วมึงไม่ต้องโกรธนัดนะ เดี๋ยวกูให้มึงมานอนห้องกูด้วย แล้วเดี๋ยวกูอธิบายทุกอย่างให้แม่กูฟังเอง คุณหนึ่งแน่ใจเหรอครับผมว่ามันยังเร็วไปสำหรับคุณธัญญา ไม่ต้องห่วง แม่กูเขาชอบมึงอยู่แล้วยังไงก็ไม่มีปัญหา ลูกก็ข้างรักข้างรัก เราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะกูไม่อยากนอนคนเดียวอีกแล้วอะ สวัสดีครับคุณธัญญา สวัสดีจ้าปาล์มเป็นยังไงบ้างปาล์ม ตอนนี้ไม่เป็นไรมากแล้วครับ เดี๋ยวอีกแป๊บก็คงได้ออกจากโรงพยาบาล แล้วก็กลับมาเดินได้แล้วครับ ปาล์มเขาเก่งมากเลยนะแม่ ผมว่าอีกสักพักเนี่ย เดี๋ยวเขาก็กลับมาเดินได้เหมือนเดิมละเขาน่าจะออกจากโรงพยาบาลพร้อมแม่ ก็ได้กำลังใจดีจากหนึ่งไง เดี๋ยวแม่กับปาล์มก็คงจะออกจากโรงพยาบาลเร็วๆนี้แหละ ตอนที่แม่หลับอยู่อะผมเล่าเรื่องปาล์มให้แม่ฟังด้วยนะ ตอนที่อยู่บนเกาะอะเกิดเรื่องขึ้นเยอะมากเลย ไม่รู้ว่าแม่จะได้ยินหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวหนึ่งนะ ก็เล่าให้แม่ฟังอีกรอบหนึ่งคราวนี้หนึ่งต้องเล่าให้ฟังอย่างละเอียดเลยนะ โอ้ถ้าจะเล่าแบบละเอียดเนี่ย ผมว่าใช้เกินวัน และอีกอย่างต้องให้ปาล์มช่วยเล่าด้วย ขอโทษนะแม่ ขอรับโทรศัพท์ก่อน เป็นลูกค้าจากอังกฤษอะพอดีตอนเนี้ยเรากำลังพยายาม expand เอาฐานลูกค้ายุโรปมากขึ้น งั้นเดี๋ยวแม่ให้ปาล์มเล่าเรื่องที่เกาะเองก็ได้ ผมรับโทรศัพท์ก่อนนะ Hi I'm very sorry ปาล์มจะโดนอะไรปาล์มจะโดนอะไรไหมเนี่ย ขอบใจมากนะปาล์มที่ดูแลหนึ่งเดียวอย่างดี คุณธัญญาไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ ผมพาคุณหนึ่งไปลำบาก พาไปเสี่ยงตาย ผมต่างหากที่ต้องเป็นคนขอโทษคุณธัญญาที่ผมรักษาสัญญาที่ให้ไว้ไม่ได้ หนึ่งเดียวเขาเปลี่ยนไปนะ แต่เขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น เขาดูเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ดูแลตัวเองได้ ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าเธอพาเขาไปเจออะไรมาก็ตาม แต่มันทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น ครอบครัวเธอเสี่ยงชีวิตเพื่อบ้านฉัน หนึ่งเดียวเขาบอกฉันเรื่องแม่ของเธอ ฉันเสียใจด้วยนะ ครับ เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะปาล์ม เธอกับชานนท์ฉันจะดูแลอย่างดี ปาล์ม เธอไม่ต้องมาดูแลหนึ่งเดียวแล้วนะ กลับไปใช้ชีวิตของเธอ เดี๋ยวฉันจะหาคนมาดูแลหนึ่งเดียวเอง ครับคุณธัญญา เป็นอย่างนี้ฉันก็หายห่วงแล้วนะ ถ้าพี่พบรู้ พี่พบคงดีใจอะที่หนึ่งเดียวเขาสามารถดูแลตัวเอง ดูแลธุรกิจของเกียรติตระกูลเมธีได้จริง ๆ อีกไม่นานฉันก็จะวางมือแล้ว ฉันหวังว่าคงจะไม่มีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางเขาอีกนะ โอ้ยนี่คือคนเป็นคนคิดเยอะ คนดีเทล แม่เขาไม่ได้พูดอะไรเลย ฉันว่าคือแม่เขาไม่ได้คิดแบบนั้น อันนี้คิดไปเองว่าตัวเองเป็นอุปสรรคให้ชีวิตเขาไม่ราบรื่นและที่เขาบอกว่าไม่ต้องมาดูแลแล้วนะ คือเหมือนไล่เรา ฉันว่า ฉันหวังว่าคงจะไม่มีอุปสรรคอะไรมาขัดขวางเขาอีกนะ โอ้ยน้องปาล์มเอ้ยจนนาทีสุดท้ายแล้วก็1
นึ่งเดียวต้องวิ่งตามหาทั่วโลกอีก ปาล์ม ปาล์ม พี่ครับ คนไข้ห้องนี้หายไปไหนแล้วครับ อ๋อออกจากโรงพยาบาลไปแล้วค่ะ ฮะ แต่เขาเดินไม่ได้ไม่ใช่เหรอ เดินได้แล้วค่ะ แต่ยังไม่ถนัดเลยให้เจ้าหน้าที่เรียกรถให้ เราไปไหนอะ ไม่ทราบค่ะ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ ปวดหัวคนที่เขาคิดว่าเราไม่คู่ควรกับเขา คุณหนึ่งครับ ผมขอโทษนะครับที่ผมทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณหนึ่งไม่ได้ คุณหนึ่งอย่ามาเสียเวลากับผมเลยครับ ผมรู้นะครับ ว่าคุณหนึ่งรักผมอะผมขอบคุณมากเลย แต่ผมอยากให้คุณหนึ่งรักตัวเองมากกว่านะครับ คุณหนึ่งควรจะได้ใช้ชีวิตที่ต้องการโดยที่ไม่ต้องห่วงผม เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา การที่ผมได้รับความรักจากคุณหนึ่งเนี่ย ผมก็โคตรโชคดีแล้วครับ มันเป็นสิ่งที่เกินคนอย่างผมจะฝันได้ พ่อหนุ่มต่ำต้อย แต่ถ้าคุณหนึ่งรักผมจริงๆอ่ะ คุณหนึ่งอย่าตามผมมาเลยครับ เพราะมันคือความต้องการของผม ผมรักคุณหนึ่งนะครับ รักฉันก็อยู่กับฉันสิ รักฉันก็อยู่กับฉันสิ ไม่ใช่หนีไป จะมาคิดแทนฉันได้ไหม So you could feel my pain and know what it's like to be left out in the cold, standing by yourself, no one to hold. If you still wanted to be loved, you should have never let me go. You should have never let me go. โอ้ยไม่ต้องฟิตมากก็ได้ ที่เจ็บมาหายดีแล้วเหรอ ก็ยังกระเพกอยู่นิดหน่อยนะพี่ แต่ว่าถ้าเกิดพักอีกนิดนึงก็คงหายอะ ดูแลตัวเองหน่อยละกันแกอ่ะ กูเห็นน่ะตั้งแต่มึงกลับมาเนี่ย มาเปิดร้านใหม่ก็ทำอยู่คนเดียว ไม่มีใครช่วยเลย อะไรที่เราทำเองได้อะก็ทำเองดีกว่าครับ จะได้ไม่เปลืองตังค์ด้วย อีเจมันเขาภูมิใจนะ ว่าสิ่งที่มันสร้างมันฝันเนี่ยมีลูกชายมาสานต่อ ตอนแรกอะพี่ก็นึกว่ามาเนี่ยจะกลายเป็นบาร์ล้างไปซะแล้วอะฮะ ไม่หรอกพี่แต้มยังไงผมก็ต้องช่วยแม่ทำต่ออยู่แล้วอะแล้วเนี่ยคงจะเป็นสิ่งเดียวอะที่ผมทำเพื่อแม่ได้ หลังจากที่เขาทำเพื่อผมขนาดนั้น มีอะไรให้กูช่วยก็บอก กูทำได้ตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบ ดูแก้วนี่กูล้างมาใส่เก้งเรียบร้อย ว่าแต่นี่หนึ่งเดียวมันไปไหนอะไม่มาช่วยมึงเหรอวะ หรือว่าดูแต่กิจการมันอะ เขาอุตส่าห์จะมาทำบาร์ร้างห่าง เขาก็ รัก คงมี อะ ชีวิตของเขาแหละครับ หรอ เสียดายเนอะอย่างน้อยแบบ มาคุยกับแขกมาช่วยมึงดูบัญชีหน่อยทำอยู่คนเดียวเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกมีกูอยู่นี่ไงทำได้ทุกอย่างไม่ต้องห่วง แต่ไงก็หาคนมาช่วยหน่อยละกันนะ พี่จะได้แบบไปหาผู้ชายอะไรบ้างอ่ะที่ทำคนเดียวก็ไม่ไหวหรอก ได้พี่แต้ม มึงก็ไม่ไหว เดี๋ยวผมจะหาคนมาช่วยแล้วกัน ได้
งทำอะไรอ่ะ ไม่อายคนอื่นเหรอ ไม่อายครับ ก็อยากกอดได้หายเหนื่อยไง วันเนี้ยลูกค้าเยอะมากเลย แล้วแม่แหม่มก็ให้ทำนู่นทำนี่หลายอย่างเลยครับ เหนื่อยแล้วก็เมื่อยมากก็เลยอยากจะอ้อนแฟนสักหน่อยอะ โห นี่มึงเห็นกูเป็นที่ชาร์จแบตเหรอฮะ ใช่ครับ คุณหนึ่งก็มันแบตเตอรี่ของผมอะพอกอดปุ๊บก็หายปั๊บเลย ไอ้ฟ้ามบ่อยนี่มึงนะ มึงลดค่ากูขนาดนั้นเลยเหรอฮะมึงเป็นแค่แบตเตอรี่แล้วเหรอ ถ้ามึงไม่ต้องการ มึงก็ไม่เข้าหาใช่ไหม ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ต่อให้ผมไม่เหนื่อยอะผมก็ทำครับ แล้วถ้ากูเหนื่อยอะทำไง ถ้าคุณหนึ่งเหนื่อยอะนะคุณหนึ่งก็หอมก็กอดผมกลับได้ไงครับ โอ้โหมึงโคตรได้เปรียบเลยนั่นน่ะ คุณหนึ่งเหนื่อยไหมครับ ทำอย่างนี้นี่แสดงว่าหายเหนื่อยแล้วใช่ไหมครับ กลับไปทำงานไป แต่ว่าตอนเนี้ยผมยังไม่หายเหนื่อยเลยครับ ก็อยากจะขอกอดด้วยนะ เฮ้ยอีกฟามเดี๋ยวไม่ได้ด่า ด่าก็ด่าแล้วผมไม่กลัวหรอก โอ้โหไปทำงานไปกลับไปทำงาน หนึ่ง แม่ เป็นไงลูก มาแล้วทำไมไม่บอกอะ จริงๆ แม่คิดว่าแม่ไม่ต้องมาก็ได้ เพราะว่าแม่ไว้ใจหนึ่ง หนึ่งของแม่เก่งอยู่แล้ว แม่อย่าอวยผมเยอะเลย ปล่อยพื้นที่ให้ผมพลาดบ้าง เหนื่อยไหมลูก แล้วนี่ตกลงจะซื้อโรงแรมนี้ป่ะเนี่ย ก็ดูโครงแล้วมันก็โอเคนะ ถึงแม้ภายนอกมันจะเก่าไปหน่อย แต่ว่าผมว่ารีโนเวทแล้วก็น่าจะออกมาดี หนึ่ง แม่ถามจริง ๆ นะ ที่ลูกขยันทำงานเนี่ยเพราะลูกเหงาหรือเปล่า แม่เป็นห่วงนะลูก ไม่ต้องห่วงครับหนึ่งทำเพราะหนึ่งสนุก มันยังมีอีกหลายโปรเจกต์ที่หนึ่งต้องทำนะ หนึ่ง นี่แม่จะบอกอะไรให้นะ หนึ่งจะเอางานมาทดแทนความรู้สึกในใจไม่ได้นะลูก มันแทนกันไม่ได้ ถึงลูกจะหลอกร่างกายของเราให้เหนื่อย ให้หัวมันคิด มันวุ่นวาย แต่ใจของเราอะมันก็ยังคิดเรื่องเดิมอยู่ดี แม่หมายความว่าไงอะ เราคิดถึงใครอยู่หรือเปล่าล่ะ คิดถึง แล้วทำไมไม่ไปหาเขาล่ะลูก ก็เขาไม่อยากเจอผมนี่ ผมอยากให้เขาใช้ชีวิตแบบที่เขาต้องการ ไม่ใช่ชีวิตที่ต้องมาเดินตามผม ผมมันต้องตัดใจ แต่เวลามันก็บอกลูกแล้วไม่ใช่หรอ ว่าลูกยังตัดใจไม่ได้ นี่ ปกติแล้วเนี่ย ลูกของแม่ดื้อจะตาย แล้วทำไมเรื่องนี้ไม่ดื้อบ้างอะลูก ใช่ ทำยังไง
ลืมความรู้สึกไม่ได้หรอกนะ มันแค่ลืมได้บางเวลา สุดท้ายตกดึกก็มาเหงาอยู่ดี สวัสดีครับ เชิญนั่งได้เลยนะครับ วันนี้บาร์เพิ่งเปิดวันแรกเลยครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีอาหารนะครับ มีแต่เครื่องดื่มยังไงก็นั่งชิวๆได้เลยครับ บาร์ บรร ชื่อย า หนึ่ง กาศ เดี ดี ยวด้วย จัง นี่ชื่อบาร์หนึ่งเดียวเหรอคะ ชื่อพอดีจังไม่เคยได้ยิน พอดีเป็นชื่อของคนรู้จักอะครับ เห็นว่ามันพอดีก็เลยเอามาตั้ง อ๋อ นี่เมนูนะครับ เลือกได้เลย งั้นขอเป็นน้ำมะพร้าวค่ะ ได้ครับ งั้นรอแป๊บนึงนะครับ เลือกที่นั่งก่อนได้เลยครับ นี่ครับ มีอะไรเลือกได้ตลอดเลยนะครับ ผมอยู่ตรงเคาน์เตอร์ พอขาแซบต้องเจอกับคุณหนูแซบ สวัสดีครับ ผมจะมาซื้อกิจการที่นี่ให้หมดเลย ไม่ให้มีที่ยืน ผมมาสมัครงานอะ อ๋อสมัครงานว่ะ คุณหนึ่ง ว่าไง ยังรับพนักงานอยู่ไหม คุณหนึ่งมาได้ไงครับเนี่ย โอกาสแล้วมึงต้องกลับมาที่เนี่ย กลับมาสานต่อความฝันของแม่แหม่ม คุณหนึ่งเป็นยังไงบ้างครับ สบายดีไหม มึงคิดว่ากูสบายดีหรอ มึงไม่คิดเลยใช่ไหมว่ากูจะคิดถึงมึงอะจริงๆแล้วอะกูจะตามหามึงตั้งแต่วันแรกแล้ว แต่กูก็ไม่อยากขัดความต้องการของมึง มึงรู้ไหมว่า3 เดือนที่ผ่านมา กูว่าตามใจมึง ปล่อยให้มึงดูแลตัวเอง แต่มึงรู้ไหมว่า กูรู้สึกแย่แค่ไหนอะที่เป็นห่วงมึงตลอดเวลา ไม่รู้มึงจะเดินยังไง จะกินข้าวยังไง จะทำอะไรยังไง มึงคิดว่ากูมีความสุขเหรอ ในหัวจะไม่ทิ้งกันไง ผลสุดท้ายมึงก็ทำตามสัญญาของมึงไม่ได้ ผมขอโทษครับ ผมแค่ไม่อยากให้คุณหนึ่งต้องมาเสียเวลากับผมอะ บอกว่ารัก แต่ปล่อยให้กูเจ็บ ปล่อยให้กูรอ กูถามจริงเถอะ มึงยังรักกูอยู่หรือเปล่า รักครับ ยังไงผมก็รักคุณหนึ่งอยู่แล้วครับ แล้วถ้ามึงรักอ่ะทำไมไม่อยู่ด้วยกันน่ะทำไมไม่อยู่ข้างกันน่ะ แล้วงานของคุณหนึ่งล่ะครับ เรื่องนั้นน่ะ กูคุยกับแม่แล้ว กูไปกลับกรุงเทพได้ ยังไงก็ยังมีแม่ดูแลอยู่ที่กรุงเทพ แต่มึงอ่ะ มึงต้องให้กูช่วย เราผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกันนะปาล์ม แม่มึงก็เสียสละชีวิตตัวเองให้เรา2 คนมีความสุข กูถามจริงเถอะ การที่มึงอยู่แบบเนี้ย การที่มึงอยู่คนเดียวอ่ะ มึงมีความสุขเหรอ ถ้ามึงมีความสุข มึงไล่กูกลับได้เลย แล้วกูจะไม่กลับมาให้มึงเห็นหน้าอีก อย่ากลัวเลยถ้าฟ้าจะพายเราต้องห่างกันแค่เธอรอตรงนั้นแล้วฉันจะหาเธอให้เจอ หากวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไร ให้เธอจำไว้เลย ว่าฉันคนนี้จะอยู่ ยังไงผมก็ต้องการที่ชาร์จพลังของผมนะครับ
จะลืมกูจะทิ้งกู กำไร แต่ตั้งบาร์เป็นชื่อกูเนี่ยนะ ก็ทิ้งได้แต่ตัวนี่ครับเพราะรู้ว่ายังไงก็ลืมไม่ได้ ก็เลยต้องทำอะไรสักอย่าง ไว้คอยคิดถึงไปตลอด ยังไงครับ พร้อมเริ่มงานหรือยัง ใช่ให้ฉันซื้อกิจการหมดเลยแล้วต้องไปอยู่กับฉันที่กรุงเทพเดี๋ยวนี้ คุณหนึ่งโอเคไหมครับ ผมขอโทษนะครับ ห้องอาจจะดูเล็กไปหน่อยอ่ะ พอดีว่าโฮสเทลแม่แหม่มถูกธนาคารยึดไปแล้วอ่ะ ผมก็เลยต้องมาเช่าห้องนี้อยู่ก่อน โอเค ไม่ต้องห่วง แล้วทำไมไม่บอกกูเรื่องโฮสเทลอ่ะ กูช่วยซื้อคืนได้นะ อย่าเลยครับคุณหนึ่ง ผมไม่ได้อยากสร้างภาระให้คุณหนึ่งแล้วอะครับ อีกอย่างหนึ่งผมอยากจะลองสร้างตัวอย่างด้วยตัวเองด้วย อยากทำให้พ่อ แม่แหม่มแล้วก็คุณหนึ่งภูมิใจในตัวผมอะครับ มึงไม่ต้องทำอะไรหรอก แค่นี้กูภูมิใจในตัว จริง เอาแรงไปลงกับธุรกิจของหนึ่งเดียวช่วยหนึ่งเดียวทำงานดีกว่า เป็นไงบ้าง เอาจริงๆนะครับ ตอนที่ผมหายไปอ่ะ ผมก็ไปทำกายภาพบำบัดอยู่ตลอดอ่ะ ตอนแรกผมแอบกลัวนะครับว่าผมจะไม่สามารถกลับมาเดินได้อีก กลัวว่าจะไม่สามารถพาคนหนึ่งไปเที่ยว ไปเล่นน้ำได้อีกแล้วอ่ะ เวอร์แล้วหนีมาทำไมตี แต่ เล สุด ย ท้ายผมก็พยายามรักษาตัวให้ดีขึ้น รอให้พร้อมก่อน ผมไม่เคยอยากทิ้งคุณหนึ่งเลยนะครับ แต่ผมแค่รู้สึกว่าถ้าผมยังไม่พร้อมอ่ะแล้วผมจะดูแลใครได้ แล้วอย่างเงี้ย ถ้ากูไม่มาหามึงอะ กูจะต้องรออีกกี่ปี เออ มึงถึงจะพร้อม เมื่อไหร่มันจะพร้อมเมื่อไหร่มันจะเท่ากันได้ โอ้โหคุณเนอะ เฮ้ยไม่รู้อ่ะ พร้อมไม่พร้อมก็ช่างมันเถอะ แต่ตอนนี้กูพร้อมแล้ว มึงอยากจะสานฝันแม่ผมต่อใช่ไหม ส่วนกูอะก็อยากอยู่ข้างมึง มึงพร้อมที่จะมีกูอยู่ในอนาคตมึงไหมล่ะ พร้อมครับ โอเค ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราจะไม่ทิ้งกันนะ เราจะแก้ปัญหาไปด้วยกัน และหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกัน โอเคนะปาล์ม ครับ เอียงมาซ้ายอีกนิดนึง ซ้ายเนี่ยอย่างนี้อ่ะหนึ่งเดียวบาร์แอนด์คาเฟ่ ก็โอเคอะ คุณหนึ่งทำเป็นด้วยเหรอครับเนี่ย ไปเอาไปเสิร์ฟไป ครับได้แล้วครับ เก็บหลังนะ ไหวไหมครับ ผมไม่คิดเลยนะครับคุณจะได้กลับมาที่นี่กับคุณหนึ่งอยู่ ทำไมอ่ะ มึงไม่มีความหวังเรื่องเราสองคนเลยเหรอ่ะ ใครจะไปกล้าหวังล่ะครับ ความเป็นไปได้นี่แทบเป็นศูนย์เลยนะ โอ้โห มึงกล้าพูดนะ กูอ่อยมึงตั้งแต่ที่บ้านแล้ว มึงเนี่ยแหละเป็นคนที่แอคคูลอยู่ได้ เฮ้ย นี่คนหนึ่งอ่อยผมมาตลอดเลยเหรอครับเนี่ย ร้ายเหมือนกันนะเราเนี่ย ก็สิ ใครล่ะที่แอคคูลอยู่ได้ แล้วเป็นไง กว่าจะได้เป็นแฟน เกือบตายไหมล่ะ ถึงจะเกือบตายอ่ะ แต่ผมก็ว่าคุ้มนะครับ ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ ริมทะเล แล้วก็จับมือคุณหนึ่งแบบเนี้ย ถ
ถึงจะเสียเลือดไปเท่าไหร่ผมก็ไม่เสียดายหรอกครับ แต่ยังไงอ่ะผมก็อยากให้คุณหนึ่งได้ทำตามความฝันของตัวเองนะครับ ที่คุณหนึ่งเคยบอกผมอ่ะว่าอยากไปเรียนต่อด้านดนตรีที่ต่างประเทศอ่ะผมอยากให้คุณหนึ่งทำมันนะครับ ถึงแม้ผมจะอยากอยู่คุณหนึ่งมากแค่ไหนอ่ะแต่ผมก็ไม่อยากให้คุณหนึ่งทิ้งความฝันตัวเองนะ แล้วเรา2 คนล่ะ คุณหนึ่งไม่ต้องห่วงเรา2 คนหรอกครับ ผมก็จะรอคุณหนึ่งที่นี่แหละ ถึงแม้เรา2 คนจะได้เจอแค่ปีละครั้งอ่ะแต่ผมก็จะรอคุณหนึ่งที่นี่ที่เป็นมาทางของเรา2 คน งั้นปีหน้า กูจะกลับมาเจอเจ้าของโฮสเทลนะ ได้สิครับ ผมจะพิสูจน์ให้คุณหนึ่งเห็นเอง ว่าเด็กชาวเลที่จับปลาเป็นประมาณเนี่ยเขาจะสามารถดูแลคุณหนึ่งได้ นี่มึงแค้นอ่ะ มึงจำฝังใจเลยนะ มึงไม่มีอะไรต้องพิสูจน์แล้ว กูรู้แล้วว่ามึงคือคนที่รัก และห่วงใยกูมากที่สุด แต่ผมก็อยากให้คุณหนึ่งได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณหนึ่งต้องการไงครับ ชีวิตที่กูต้องการอ่ะ คือชีวิตที่อยู่กับมึงนะ กูขออะไรอย่างดิ ขออะไรล่ะครับ เลิกเรียกกูว่าคุณหนึ่งได้ละ เรียกว่าหนึ่งเฉยๆสิ ได้สิครับหนึ่ง เลิกเรียกครับด้วย แฟนก็ไม่พูดกัน ได้เลยหนึ่งต่อไปเนี้ยหนึ่งจะไม่ใช่คุณหนูของผมอีกต่อไป แต่หนึ่งก็จะคือหนึ่งเดียว คนรักของผมตลอดไป จริงๆครับก็อย่าพูดได้นะ ถึงเป็นแฟนกันนะ ไปเล่นน้ำต่อกันดีกว่า โลกของฉัน ถึงมองบนฟ้าก็ไม่เห็นเธอ ขอบฟ้าที่ไกลเหลือเกินจากฉัน จะมองดูว่าสูงเพียงใดก็ไม่เทียมกัน ข้างรัก กับตรงนั้น ข้าง ตรง รัก พื้นดินที่เธอยืน ฉากจบ ชีวิตของฉันมีค่าแค่ไหนหนึ่งหัวใจที่ฉันให้เธอไป ก็คือคำตอบนั้นหนึ่งเดียวที่จะให้ไว้ หมดเลยหมดทั้งหัวใจ ก็คือเธอผู้เป็นความหมายของทั้งชีวิต เพราะชีวิตของฉัน จะมีไว้เพื่อเธอหนึ่งเดียว จบไปอีกหนึ่งเรื่องของพี่โจโจ้พิชากรภูเขาจองนะครับบางทีความรักก็ต้องการเวลาระยะห่างเพื่อพิสูจน์ความต้องการของกันและกัน ก็จริง บางครั้งความรักก็ต้องการให้อีกคนรู้สึกคิดถึงกัน ยามที่ต้องไม่อยู่ด้วยกัน ยามที่ต้องจากกัน ยามที่ต้องห่างกัน มันก็เป็นช่วงเวลาของการตกตะกอนความรู้สึกดีๆนะครับผมที่มีต่อกันและกันว่าจริงๆแล้วเราขาดเขาได้หรือเปล่าแล้วสุดท้ายก็มาค้นพบว่าเราขาดเขาไม่ได้นะครับผมแต่มันก็ใช้ได้กับคนที่เขารักกันอยู่นะแต่ต้องจากกันไป แต่คนที่หมดรักกันแล้วจากกันไปเนี่ยบางทีมันก็ใช้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าหมดรักแล้วเนี่ยถึงให้อีกคนนึงยังมีความรักอยู่เนี่ยมันก็จะมีแต่รังที่เราคนเดียวที่จะคิดถึงเขานะฮะแต่คนที่เขาหมดรักเราไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มีทางคิดถึงเราหรอกเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันพูดเนี่ยมันใช้ได้กับคนที่เขารักกันอยู่เท่านั้นนะครับผมหรือใช้กับคนที่ยังไม่รู้ตัวว่ารักนะครับผมแล้วพอเราจากกันไปเราค่อยคิดได้ว่าที่เราห่างกับเขามาเนี่ยเราคิดถึงเขาเสมอมานั่นคือความรักนะฮะอีกอย่างนึงคือความรักนะครับผมเรื่องนี้พี่แอมจะบอกว่าเขาเป็นของกันและกันนะครับผมเวลาเราคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนเวลาเรามีความรักเรารู้สึกว่าความสุขต้องมาจากตัวเราก่อนเนาะ
เราต้องมีความสุขที่เกิดได้จากตัวเราเองก่อนแล้วเราค่อยมอบความรักให้คนอื่นเวลามีความรักเราก็ต้องมีความรักที่เกิดจากตัวเราเองก่อนแล้วเราค่อยมีความรักให้คนอื่นนะครับผมมันความรักมันจะเกิดขึ้นได้คือเราไม่เอาความสุขของเราไปยึดติดกับตัวเขาแต่ความสุขของเราอ่ะมันสามารถที่จะเติมเต็มด้วยตัวเราเองได้และความสุขของเขาที่มีกับเราหรือความสุขที่เรามีกับเขาอ่ะมันเป็นส่วนเสริมที่ทำให้ความสุขของเรามันเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะครับผมสิ่งนั้นที่รู้สึกว่านั่นคือความสุขของการที่ได้เติมเต็มความฝันของตัวเองความสุขของการได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการก่อนนะครับผมนั่นคือสิ่งที่ปาล์มกำลังคิดว่าหนึ่งเดียวควรเป็นแบบนั้นหนึ่งเดียวควรเติมความสุขให้ตัวเองบ้างหนึ่งเดียวควรทำตามความฝันของตัวเองบ้างตัวเองมีความสุขก่อนเพราะปาล์มก็มีความฝันของปาล์มเหมือนกันในการที่จะดูแลร้านทำร้านนู่นนี่นั่นทำสิ่งต่างๆให้ตัวเองสามารถดูแลตัวเองได้แต่อย่าลืมนะครับผมคู่บางคู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นคู่บางคู่เนี่ยเขาดันความสุขของเขาเดินความสุขของเขาด้วยการมีกันและกันเพราะความสุขของเขาคือมีอีกคนหนึ่งอยู่ในความฝันของเขาอยู่ที่ปลายทางของเขามันก็เลยกลายเป็นว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ปาล์มทำอยู่ทุกวันเนี่ยเพื่อให้พร้อมเพื่ออะไรพร้อมเพื่อจะได้มีเขาในความฝันพร้อมเพื่อได้อยู่กับเขาความฝันที่จะยืนอยู่เคียงข้างเขาแบบสมศักดิ์ศรีนั่นคือมีเขาในความฝันเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การเติมเต็มความสุขของปาล์มที่จะทำกิจการเพื่อจะชดเชยแม่แหม่มหรอกลึกๆเขาก็หวังว่าสิ่งที่เขาทำทุกวันเนี่ยมันจะพิสูจน์ตัวเขาเองได้ว่าเขาพร้อมที่จะไปยืนเคียงข้างคุณหนึ่งเดียวแล้วแค่เดียวกันเนี่ยหนึ่งเดียวฉันไม่ต้องการจะไปเรียนดนตรีหรอกฉันไม่ต้องการจะเรียนอะไรหรอกถ้าในการที่เรียนนั้นการที่ห่างกับเธอหรือการที่เป็นสิ่งที่ฉันต้องทำตามความฝันนั้นน่ะมันไม่มีเธออยู่ในความฝันแต่วันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ววันนี้ฉันมีความรักแล้วฉันมีเธออยู่ในความฝันแล้วฉันอยากจะเติมเธอมาอยู่ในทุกจุดของชีวิตของฉันเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นคือความฝันมันก็เปลี่ยนไปนะครับผมสิ่งที่ฉันจะมีความสุขด้วยก็คือฉันอยากทำอะไรที่มีความสุขกับตัวฉันด้วยแล้วก็มีความสุขโดยที่มีเธออยู่ข้างๆฉันด้วยอันนั้นคือรูปแบบของความสัมพันธ์ที่มันผูกติดกันถามว่าเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้ครับเพราะแต่ละคนมีความสุขหรือการตั้งความสุขในรูปแบบที่มันแตกต่างกันและคู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ในความสุขของเขาจะมีกันและกันอยู่ในนั้นถามว่าสำหรับคนอื่นที่มีความสุขมันจะเป็นต้องมีกันและกันอยู่ในนั้นเหมือนกับหนึ่งเดียวกับปาล์มหรือเปล่าก็ไม่จำเป็นนะครับผมเพราะที่แต่ละคนก็มีความสุขในแต่ละรูปแบบที่มันแตกต่างกันบางคนจะมีความสุขในการเติมเต็มความฝันให้กับตัวเองแต่ก็มีคนหนึ่งคนที่เรารู้ว่ามีเขาอยู่ข้างๆกับแต่หนึ่งเดียวกับปาล์มเป็นในแบบที่เติมเต็มความฝันให้ตัวเองด้วยแต่ต้องมีเขาอยู่ในความฝันของเราด้วยต้องเป็นแบบนั้นมันก็ต่างคนต่างมีรูปแบบที่ไม่เหมือนกันซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่านี่แหละคือความสุขที่ตัวปาล์มกับหนึ่งเดียวเขาได้เรียนรู้และเขาได้พบเจอว่าการมีความรักมันมีความสุขแค่ไหนการที่ห่างกันแล้วมันรู้สึกขาดอะไรไปการที่ห่างกันรู้สึกว่าช่องว่างที่มันห่างจากกันหรือช่องว่างในหัวใจมันมีรูโหว่มันต้องการใครมาเติมเต็มแม้แล้วถ้าวินหากันอย่างเงี้ยฮะสุดท้ายก็ได้กลับมาเจอกันด้วยคำพูดของเขาเนี่ยเขารู้สึกคือเหมือนที่หนึ่งเดียวพูดเลยว่าถ้าฉันต้องรอให้เธอพร้อมที่จะคู่กับฉันน่ะเมื่อไหร่เพราะมันยากมากเนาะดูความระดับของหนึ่งเดียวกับระดับของปาล์มเนี่ยมันปาล์มต้องทำขนาดไหนถึงเท่ากับหนึ่งเดียวแล้วคนอย่างหนึ่งเดียวจะรอปาล์มได้ยังไงให้รอถึงเพราะสุดท้ายมันต้องกลับมาถึงว่าในเมื่อเรามีกันและกันน่ะเราสามารถจะมีฝันไปด้วยกันและกันได้ไหมเรามีฝันที่เดินไปด้วยกันได้ไหมเรามีฝันแบบเดียวกันได้ไหมเรามีกันและกันในความฝันของเราได้ไหมเพราะฉะนั้นมันไม่จำเป็นต้องรอให้อีกคนหนึ่งสำเร็จก่อนเพื่อจะมาคู่กันมันสามารถที่จะเดินไปคู่กันได้แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ซัพพอร์ตซึ่งกันและกันได้มีปัญหาก็แชร์กันได้นะครับผมในทุกๆปัญหามีคุณอยู่ข้างๆเพื่อคอยแก้ไขในทุกความสุขมีคุณอยู่ข้างๆเพื่อเติมเต็มความสุขให้กันและกันมันต้องเป็นแบบนั้นเขาถึงเรียกว่าความรักเพราะฉะนั้นเลยเข้าใจมากๆว่าจริงๆแล้วตอนแรกมันหาจุดสมดุลไม่ได้เนาะทั้งสองคนเหมือนจะโตแล้วแต่จริงไม่ใช่นะฮะก็ยังเด็กอยู่ทั้งคู่แต่พอมันถึงจุดนึงที่มันหาจุดสมดุลได้ในความสัมพันธ์มันจะรู้สึกว่าโอเคนี่แหละคือความสัมพันธ์ที่มันกำลังพอดิบพอดีนี่แหละความสัมพันธ์ที่มันสามารถที่จะเดินต่อไปได้จะบอกอย่างนี้ว่าจริงๆแล้วทำไมต้องพูดแบบนี้เพราะว่าความฝันของทั้งคู่เนี่ยสุดท้ายเนี่ยทั้งคู่มันก็ต้องมีเส้นทางในอนาคตที่มันเปลี่ยนแปลงไปทั้งคู่ยังเรียนหนังสือไม่จบเลยเดี๋ยวมันจะมีอะไรหลายๆอย่างที่มันต้องเผชิญเข้ามาในอนาคตต้องผ่านเข้ามาในอนาคตให้ทั้งสองคนได้เรียนรู้แล้วก็ได้ปรับความทุกข์ความสุขให้กับกันและกันเพราะฉะนั้นมันจะมีอีกหลายอุปสรรคนานาที่จะเจอขึ้นในอนาคตงั้นทุกวันนี้เขาต้องมีความรู้สึกที่มันเป็นพื้นฐานก่อนว่าตอนนี้เขารักกันในแบบไหนแล้วเขาอยากจะต่อยอดไปแบบไหนซึ่งถ้าเขาชัดเจนในความรู้สึกของกันและกันและอยากจะผูกติดกันไว้อยากจับมือไปด้วยกันเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรการเปลี่ยนแปลงในอนาคตมันก็จะเดินไปด้วยกันแบบนี้แหละครับซึ่งมันจะเป็นความสุขที่มันชัดเจนมากกว่าการที่เขามานั่งคิดแต่ว่าเราจะพร้อมเมื่อไหร่เราจะโอเคเมื่อไหร่กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้คนบางคนชอบคิดว่าต้องสำเร็จเรื่องงานก่อนต้องสำเร็จเรื่องนู่นนี่นั่นก่อนถึงจะมีความรักได้บางครั้งความรักมันสามารถจะมีได้ตลอดเวลานะครับผมอยู่ที่ว่าเราจัดวางความรักไว้อยู่ในจุดแบบไหนให้เรามีความสุขนะฮะ
ซึ่งเราเชื่อว่าการมีความรักในทุกๆระดับของความเกินเติบโตของชีวิตการมีความรักดีกว่าไม่มีความรักนะครับเพราะอย่างน้อยความรักมันช่วยเติมเต็มในส่วนที่เราขาดหรือเติมเต็มในส่วนที่ถึงเราจะไม่ขาดแต่มันเติมเต็มความสุขให้กันและกันได้อย่างน้อยเรารู้ว่ามีใครอยู่ข้างๆเราในยามที่เรามีความสุขรู้ว่าเรามีใครอยู่ข้างๆเราในยามที่เราทุกข์วันที่เราสำเร็จวันที่เราสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินอย่างน้อยเรารู้ว่ามีคนอยู่ข้างๆเพื่อยินดีกับความสำเร็จของเราแล้วมันจะมีความสุขกว่าไหมการที่เรายินดีกับความรู้สึกของเราคนเดียวนั้นเรารู้สึกว่าสิ่งที่เรื่องพยายามจะบอกคือบางครั้งคนบางคนรู้สึกว่ามันต้องไปให้ถึงจุดหนึ่งก่อนถึงจะมีความรักได้ต้องให้ถึงพอดีก่อนถึงจะมีความรักได้ต้องเป็นแบบนี้ก่อนถึงจะมีความรักได้จริงๆเขาปิดกั้นตัวเองอยู่จริงๆความรักของเขามันสามารถมีได้ตลอดเวลานะครับผมอยู่ที่ว่าเขาบริหารจัดการความรักของเขาได้ดีมากพอหรือเปล่าบางคนอาจจะคลั่งรักมากจนมาเสียงานเสียการนะครับผมจริงๆหนึ่งเดียวก็เสียงานเสียการอยู่นะคลั่งรักมากแต่สุดท้ายเขารู้สึกว่าเขาต้องทำเพื่ออะไรเพื่อเขารู้สึกว่าเขากำลังสูญเสียคนคนหนึ่งไปเขาอยากจะดึงรั้งคนนี้ไว้แต่พอสุดท้ายเขารู้สึกว่ามันพอดีแล้วมันอิ่มเอมแล้วเขารู้จัดการปัญหาตัวเองให้ถูกเขาแบ่งเวลาให้ถูกสุดท้ายเราเชื่อว่าเขาจะกลับไปที่กรุงเทพเพื่อจะสานต่ออะไรต่างๆให้มันดีขึ้นแล้วก็แบ่งจัดสรรเวลาให้มันดีมากกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่แบบนั้นตอนนี้มันโมเมนต์ของการวิ่งตามหาอยู่เพราะว่าคุณปามันหนีออกมานะครับผมคิดเยอะแล้วก็หนีออกมาดีว่าแม่มาจุดประกายความคิดนะหนึ่งเดียวถึงตามมาถ้าหนึ่งเดียวไม่ตามมานี่คงจะรอกี่ปีก็ไม่รู้นะฮะอาจจะไม่3 เดือนผ่านไปอาจจะเป็น10 ปีผ่านไปนะครับมาเจอกันอีกทีตอนโตก็ถือว่า EP นี้ก็ทำให้เราเรียนรู้นะครับผมตอนจบนะของผู้ใดท่านหนึ่งเดียวว่าบางทีคนหนึ่งมันก็เป็นความสุขของเราในทั้งชีวิตนะครับบางทีคนหนึ่งมันก็สำคัญกับเรามากๆจนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราอะไรเงี้ยบางครั้งคนหนึ่งก็เข้ามาเติมเต็มในส่วนที่เราขาดได้แทบจะทุกจุดของชีวิตเราและถ้าเราเจอคนแบบนั้นเราควรเก็บคนแบบนี้ไว้นะครับให้อยู่ข้างๆเราให้มันเป็นเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวของเรานะครับผมมันรู้สึกว่าเรื่องพยายามจะบอกแบบนั้นและให้รู้สึกว่าให้เรารักษาความสัมพันธ์กับคนที่เรารู้สึกดีด้วยรักษาความสัมพันธ์กับคนที่เรารักด้วยให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องเนี้ยชอบอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของการที่ตัวร้ายที่เป็นพ่อนะครับผมมันทำให้รู้สึกกับบทของลูกอย่างตัวน้องเพิร์ทที่เล่นนะคะในชอปเปอร์เนี่ยรู้สึกคือเราชอบบทนี้มากตรงที่ว่าบางครั้งลูกต้องยอมทำให้มันถูกต้องเพื่อให้พ่อเราไม่ผิดไปมากกว่านี้บทนี้ก็เป็นอีกบทหนึ่งที่เราชอบนะครับผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่มันสตรองดีรู้สึกว่ามันทำให้เส้นเรื่องมันดูมีน้ำหนักมากขึ้นของการที่มันมีประเด็นของพ่อลูกเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็สุดท้ายก็ลงตัวได้ดีเนาะเรื่องราวเนาะชอปเปอร์ก็ไปอยู่กับเบนนะครับผมน่าจะเป็นแฟนกันแล้วอยู่เมืองนอกนะครับผมหนึ่งเดียวก็คู่กับปาล์มนะครับผมคุณแม่ก็โอเคหายดิบหายดีแล้วแต่พ่อปาล์มเนี่ยหายไปไหนไม่แน่ใจเลยครับหายไปเลยส่วนคุณพ่อของชอปเปอร์ก็ได้รับกรรมนะครับเข้าคุกไปตามระเบียบนะครับผมทีนี้เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราอยากจะชื่นชอบเลยเราพูดไปแล้วอย่างนึงที่อยากจะชมก็คือว่าการแสดงของน้องๆนะครับผมผ่านมา12 EP รู้สึกว่าการแสดงของน้องเก่งขึ้นเยอะมากๆทั้งตัวของปอแล้วก็ภูวินนะครับเราเห็นตั้งแต่ปลาบนฟ้าเนาะแล้วมาเห็นเรื่องนี้รู้สึกว่าการแสดงเขาพัฒนาขึ้นเยอะการใช้อารมณ์ต่างๆทำให้ดีขึ้นเยอะอารมณ์ต่างๆเขาสามารถจะควบคุมมาได้หนักเบาได้อย่างดิบอย่างดีนะครับผมรู้สึกว่าทำได้ดีมากๆแล้วก็ต้องชมอีกคนหนึ่งคือน้องเพิร์ทนะครับผมรู้สึกว่าเพิร์ทเนี่ยชิมอนก็เก่งแต่เพิร์ทเนี่ยมันเหมือนมีความสามารถพิเศษบางอย่างมี ability บางอย่างที่สามารถที่เวลาแสดงสามารถที่จะดึง boost พลังของคนที่เล่นด้วยขึ้นไปอีกได้มันฉากที่เพิร์ทเล่นกับตัวพี่นักษณาธรเนี่ยนักษณาธรเขาก็ใส่มาใหญ่เต็มที่นะครับผมแต่เพิร์ทเขาใส่ใหญ่พอกันแล้วมันเหมือนกับพอเป็นความพลังงานที่มันใกล้กันมันเหมือนกับเสริมกันให้ตัวฉากมันยิ่งสตรองแล้วก็ยิ่งดีมากขึ้นฉากที่เขาคุยกันหนึ่งเดียวก็เหมือนกันเขารู้สึกว่าการที่เขาส่ง energy ไปว่าเขาเสียใจจริงๆเขาตัวสั่นเขากล้ามเนื้อกระตุกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกคือมันทำให้ยิ่งแบบตัวของภูวินก็ยิ่งเล่นออกมาได้ดีขึ้นมันเหมือนกับมันเป็นสกิลการแสดงบางอย่างที่มันช่วยบูสต์คนตรงหน้าเราหรือคู่ที่เราเล่นอยู่ด้วยให้มันเล่นดีขึ้นไปอีกได้ทั้งที่เขาเล่นดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกคือแบบมันเป็นความสามารถของตัวน้องเพิร์ทจริงๆอย่างเงี้ยต้องชมตัวน้องเพิร์ทเลยนะรู้สึกว่าเขามาเบาๆมาไม่เยอะแต่พอมาเป็นซีนดราม่าเนี่ยเขาทรงพลังมากๆอันนี้ถือว่าเก่งมากๆส่วนป๊อปภูวินเนี่ยรู้สึกว่าโอเคเราพูดไปแล้วเมื่อกี้ว่าเขาพัฒนามาไกลมากและเก่งขึ้นมากอารมณ์ที่เวลาเขาเล่นด้วยกันเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบทั้งเคมีคอลที่มันดีต่อกันรวมถึงเวลาเขาใส่อารมณ์หากันเนี่ยรู้สึกว่าอารมณ์โดยเฉพาะทั้งโกรธแล้วก็หลงเนี่ยรู้สึกว่ามันแบบลงตัวมากๆมันเหมือนเราเห็นความรู้สึกของกันและกันของพวกเขาทั้งคู่จริงๆอะไรเงี้ยก็ถือว่าทำตรงนี้ออกมาได้ดีนะครับผมชอบ
โอเคก็ถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่สำหรับเรารู้สึกว่าก็โอเคนะแต่มันจะมีความเร่งรัดตัดตอนไปหน่อยๆนะครับผมรู้สึกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมแต่เดี๋ยวจะโดนจับอะไรเงี้ยมันดูแบบว่าหลังๆมันเริ่มไม่มีเหตุผลในที่มาที่ไปของการเกิดเหตุการณ์บางอย่างนี่ได้เหตุผลความรู้สึกตัวละครมีแต่เหตุผลของการเกิดเหตุการณ์บางอย่างไม่ค่อยมีเท่าไหร่เหมือนจะจับวางมาเลยเหมือนกับรีบให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อย่างเงี้ยรู้สึกว่าตรงนี้ก็นิดนึงมันรู้สึกเหมือนถึงว่าแบบมันต้องรีบขนาดนี้หรออะไรเงี้ยหรือว่าทำไมถึงแบบว่าต้องมารีบขนาดนี้แล้วไม่ตอนก่อนนั้นเนี่ยเหมือนเกลี่ยเวลาของแต่ละ EP ได้ไม่ดีพอทำให้ตอนหลังๆต้องมาเร่งต้องมารีบอะครับผมแล้วพอมันรีบมันเหมือนกับว่ารู้สึกบางทีแบบมันทำให้เรื่องมันเดินเร็วจนเกินไปมันทำให้เรื่องเร็วจนขาดเหตุและผลหรือเร็วจนขาดความรู้สึกของตัวละครที่มันสตรองกว่านี้อะไรแบบนั้นก็ตรงนี้นิดหนึ่งที่เหลือก็สำหรับเราคือโอเคแล้วแหละถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับงานภาพงานอะไรเงี้ยถือว่าโหเนียบมากๆนะครับผมรวมถึงแบบว่าโลเคชั่นต่างๆเรารู้สึกว่าทำให้รู้สึกว่าเราดูแล้วแบบมีความสุขไปกับซีรีส์เรื่องนี้มากตลอด12 EP ที่ผ่านมาก็ประมาณนี้นะครับผมก็รู้สึกว่า EP นี้ถ้าใครได้อะไรเพิ่มเติมสามารถจะมาแต่งเติมเสริมแต่งในคอมเมนต์ได้นะครับแต่สำหรับเรารู้สึกว่าจริงมันมีหลายเรื่องแหละต้องให้พูดถึงเนาะแต่สำหรับเรารู้สึกว่าความสุขนี่แหละคือประเด็นสำคัญความสุขอันเกิดจากความรักที่เกิดจากความที่มันแตกต่างกันแต่มันรักกันได้ยังไงความรักที่มันเกิดจากการไว้เนื้อเชื่อใจกันความรักที่มันเกิดจากการอยากจะเติมเต็มความสุขของกันและกันเรารู้สึกว่านี่คือสิ่งหลักๆที่เขาใส่ขึ้นมาเพราะว่าอย่าลืมว่าเริ่มต้นเรื่องมันเพื่อนายแค่หนึ่งเดียวมันเริ่มต้นด้วยความรักอยู่แล้วครับมันคือความสัมพันธ์ของตัวละครที่แตกต่างกันมากแต่วันหนึ่งต้องมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ปกป้องกันดูแลกันแล้วก็รักกันรู้สึกว่ามันเป็นแพทเทิร์นนี้ตั้งแต่ EP 1แล้วอ่ะแต่อีกส่วนประกอบของการที่แบบว่ามีธุรกิจมาเกี่ยวข้องฆ่ากันตายนู่นนี่นั่นมันเป็นองค์ประกอบรอบข้างมากกว่าซึ่งบีบคั้นความรู้สึกของพวกเขาให้มันพิสูจน์อะไรต่างๆมากยิ่งขึ้นเฉยๆแต่หลักๆเรื่องมันเล่าด้วยธีมของความรักอยู่แล้วมันสำหรับเราถือว่าตอบโจทย์นะเพราะว่ามันสามารถทำให้เห็นได้ว่าความรักของคนที่ตั้งแต่ EP 1จนถึงตอนเนี้ยมันค่อยๆพัฒนามาเป็นแบบนั้นจนถึงวันนี้ครับรู้สึกว่าตรงนี้ทำออกมาได้ดีโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมกับการจบนะครับซีรีส์เรื่องเพื่อนนายแค่หนึ่งเดียวหรือ Never Let Me Go นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกซีรีส์นึงที่ดูมาตลอด12 EP แล้วก็มีความสุขไปกับมันแล้วก็ผ่านมา3 เดือนเนาะอยู่ด้วยกันมานะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันเหมือนกันนะฮะก็วันนี้ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับผมหวังว่าได้เจอผลงานอื่นของน้องอีกในอนาคตนะครับผมรวมถึงติดตามช่องของเราไปเรื่อยๆนะครับผมกับผลงานอื่นของช่องเราอีกในอนาคตนะครับหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับโอเควันนี้ก็ได้ดูคุณหนึ่งเดียวข้างรักมาเต็มที่แล้วนะครับผมรอหวังซิว่าอนาคตเราจะได้เห็นทั้งสองคนในบทอื่นๆต่อไปไหมหรือจะเห็นคุณหนึ่งเดียวกับปาล์มกลับมาอีกไหมนะครับผมรอดูแล้วกันนะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วได้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปกับเรื่องอื่นๆในอนาคตพี่แฮมไปก่อนนะครับยินดีที่ได้เจอทุกคนนะครับตลอด2 EP ที่ผ่านมาแล้วก็ถ้าใครยังไม่กด subscribe ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย